พลังอะไรเนี่ยสมฉายาสัตว์ประหลาดในตำนานลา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 เอสอาโอคิจิไอ้หนูนี่หยุดแล้วรอดไปทีพลเรือเอกคุซันฮัตติซันแล้วกันพวกอ่าวกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเรือเราถูกตรึงไว้กับที่พวกเรายังมีพลเรือเอกที่เก่งที่สุดของศูนย์ใหญ่